นึงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งวิ่งไปเอาโทรศัพท์ก็ผมลืมตีวอลก็ถ้าลงคลิปตีวอลช้าไปแคนก็ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งตกนะครับอย่าเพิ่งเตะผมออกนะครับลืมแนะนำตัวหรือว่าแนะนำไปแล้วผมก็ไม่รู้นะครับผม Nbox Thailand เหมือนเดิมนะครับก็สูตรที่เราจะตีวอลวันนี้ก็จะมีมังกร10 ตัวน้ำยาสายฟ้านะครับ3 ขวดแล้วก็ทหารแคนเนี่ยเขาให้มาเป็นนางฟ้านะครับแต่ผมขอเป็นมังกรแม่งไม่ให้นะครับช่างแม่งเลยครับแล้วก็ฮีโร่นี้ผมจะใช้เป็นคิงนะครับผมได้รับมอบหมายตีบ้าน4นะครับโอเคเราไปตีบ้าน4กันเลยครับโอเคไปเลยตัดถอแล้วนี่ก็เป็นบ้านที่ผมจะตีนะครับโอเคผมจะเริ่มจากการเอาน้ำยาสายฟ้าผมหวัง2 ดาวนะครับเพราะว่าสูตรนี้นี่ผมไม่แน่ใจอารมณ์โอเคแม่นๆนะครับแตกแล้วนะครับจากนั้นเราก็ลงคิงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยมังกรชึบนะครับแล้วก็นางฟ้าไปฮิวให้มันหน่อยคนหลังโอเคนะครับก็จังหวะนี้ก็ตีไปแล้วครับโอเคผมวอช้าไปนิดนึงโอ้โหมีคนแย่งตีไปแล้วชิบหายเลยนะไปเป็นแคทเกมไม่เข้าแน่เลยนะครับผมว่าโอ้ยวอครั้งนี้แป๊กนะครับผมขอบ้านสักหลังก็ดีนะครับโอเคโอ้โหโดนลุมครับชิบหายแล้วครับไม่ชิบหายแล้วครับเร็วเอาสัก1 ดาวก็ยังดีเพื่อนเย็ดแค่1 ดาวเอาแล้วครับตอนนี้วินตายควายขวิดมากเลยครับจังหวะนี้ซูมไปยืนตรงนั้นโอเคแล้วก็บอกตายอย่างเขียดโอเคแบบ Nbox Channel น่าจะเบาๆนะเว้ยแต่แบบดังโคตรดังโอเคตอนนี้ผมก็แคสเกมนอกบ้านเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับโมชแนลนะครับปื้มไหนแหละนะครับแล้วก็อยู่กับน้องภูมินะครับเฮดเป็นช่องเฮดชแนลนะครับก็เป็นน้องใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาทำชแนลกับพวกเรานะครับจริงๆก็น้องเก่าอะไรไอ้เหี้ยนั่นแหละโอเคเก่าไว้ยะโอ้ยผมขอบ้านสักหลังเพื่อนเอานะขอสักหลังเถอะโอเคนั่นแหละสต็อปไว้ก่อนโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยปัง